เรือนะครับที่เขื่อนปานครั้งแรกจริงๆครั้งที่2นะครั้งแรกไม่มีคลิปครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่ได้ออกมากับเรือลำนี้เขื่อนปานบุรีมองไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันนะฮะเชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเอาไว้ติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะกูว่าแล้วกูบอกตูมก่อนเลยสู้ลมไม่ได้แล้วไปแล้วเข้าป่าแล้วกูอะชนห่างกันไม่มีคลิปแล้วนะคลิปปล่อยต้องมี เอาดูไปเลยเอากิโลเนี่ยกิโลกับเรือใหม่นะครับ
อะไรวะคอกอะคอกอะกระโดดต้องแดงต้องแดงเลยคอกเดียวคอกเดียวข้างเรือเนี่ยนะทำกันอย่างนี้นะที่มีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ติดตรงเนี้ยมันตีข้ามหัวเพื่อนยากไหมเนี่ยเยอะแยะมันก็ไม่เพิ่มโดนมีคลิปด้วยเฮ้ยตรงไม่ใช่กระตุกไอ้ป๊อกดูเหรอไปนะวัดน้ำหางเด้อให้เยี่ยสิเลยโอ้โหดูมันกินลูกปลาดิอะไรสิเดี๋ยวรุ่นนะไม่อยากได้เหยื่อหรอก